ไดโนเสาร์ไม่ได้เป็นเพียงนักล่าโหดร้ายหรือสัตว์กินพืชสงบนิ่งแต่พวกมันมีชีวิตที่ซับซ้อนเต็มไปด้วยความหิวโหยการเดินทางไกลและการต่อสู้อันดุเดือดฟอสซิลที่ฝังลึกใต้ผืนดินได้กลายเป็นหน้าต่างสู่ยุคก่อนประวัติศาสตร์เผยความลับที่นักวิทยาศาสตร์เพิ่งค้นพบในช่วงไม่กี่ปีมานี้ทำให้เราเข้าใจว่าสัตว์เหล่านี้ไม่ได้สูญพันธุ์ไปอย่างไร้ร่องรอยแต่ทิ้งหลักฐานที่ยังคงสร้างความตะลึงให้กับโลกสมัยใหม่อยู่เสมอคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนย้อนเวลาไปดูชีวิตส่วนตัวของไดโนเสาร์ตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์การอพยพข้ามทวีปรวมไปถึงการต่อสู้อันดุเดือดและสำรวจว่าก่อนอุกกาบาตยักษ์พุ่งชนโลกเมื่อ66ล้านปีก่อนไดโนเสาร์กำลังรุ่งเรืองอย่างยิ่งใหญ่เพียงใดซึ่งทั้งหมดนั้นถูกไขได้จากกระดูกโบราณทั้งหมดในตอนนี้ครับติดตามได้ใน8ฟอสซิลสุดพีคไขชีวิตลับของไดโนเสาร์โอเมก้า 3 มีบทบาทสำคัญต่อสมองแต่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้นจากข้อมูลของ National Institute of Health ประเทศสหรัฐอเมริกาแนะนำว่าเราควรจะได้รับโอเมก้า 3 ประมาณ 1.1 ถึง 1.6 กรัมต่อวันสำหรับผู้ที่ใส่ใจการดูแลสมอง Quality Omega 3 Norway Daily ที่ผลิตและคิดค้นสูตรที่ประเทศนอร์เวย์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเติมโอเมก้า 3 ที่จำเป็นให้กับร่างกายในแต่ละวันครับศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ quality.asia/abdul-strength หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ1. ชีวิตรักที่บันทึกในกระดูกหักกว่า75ล้านปีก่อนพื้นที่ที่ปัจจุบันคือรัฐมอนแทนาในสหรัฐอเมริกาและรัฐอัลเบอร์ตาในแคนาดาเต็มไปด้วยฝูงฮาร์โดรซอร์หรือไดโนเสาร์ปากเป็ดไดโนเสาร์กินพืชขนาดใหญ่ที่ดูสงบนิ่งจากการศึกษาฟอสซิลของพวกมันโดยทีมนักบรรพชีวินวิทยาได้ค้นพบรูปแบบที่น่าประหลาดใจนั่นคือรอยหักณตำแหน่งเดียวกันในกระดูกหางของไดโนเสาร์สายพันธุ์นี้หลายสิบตัวซึ่งแสดงถึงการบาดเจ็บและการสมานแผลที่หายแล้วแสดงถึงการบาดเจ็บที่เกิดซ้ำและหายได้จากการใช้แบบจำลองคอมพิวเตอร์วิเคราะห์แรงกดพบว่ารอยหักนี้อาจเกิดจากพฤติกรรมการผสมพันธุ์โดยตัวผู้ที่มีน้ำหนักกว่า 2-3 ตันจะขึ้นคร่อมตัวเมียจากทางด้านหลังแรงกดมหาศาลทำให้กระดูกหางหักในจุดเดิมซ้ำๆซึ่งการสแกนด้วยเทคโนโลยี CT สแกนยืนยันว่าลักษณะการหักสอดคล้องกับท่าทางการขึ้นคร่อมของตัวผู้แม้จะมีการโต้แย้งว่าอาจเกิดจากอุบัติเหตุหรือการถูกเหยียบแต่การที่รอยหักเกิดขึ้นในตำแหน่งเดิมอย่างสม่ำเสมอและพบเฉพาะในตัวเต็มวัยทำให้นักวิจัยเชื่อว่านี่คือหลักฐานทางอ้อมชิ้นแรกที่บ่งบอกถึงชีวิตรักและพฤติกรรมการสืบพันธุ์ของไดโนเสาร์ที่ไม่ใช่นก 2. วิวัฒนาการของขนกว่า25ปีที่ผ่านมาการค้นพบเล็กๆบนผิวฟอสซิลได้พลิกประวัติศาสตร์วิวัฒนาการทั้งสิ่งมีชีวิตกลุ่มไดโนเสาร์เมื่อปี 1996 นักวิทยาศาสตร์ค้นพบซีโนซอรอปเทอริกในจีนซึ่งเป็นเทโรพอดขนาดเล็กที่มีเส้นใยคล้ายขนปกคลุมร่างกายฟอสซิลนี้มีอายุประมาณ 125-122 ล้านปีก่อนในยุคครีเทเซียสตอนต้นทว่าขนที่พบนั้นไม่ได้ใช้สำหรับบินแต่ใช้เพื่อรักษาความอบอุ่นและอาจช่วยในการแสดงตัวนี่คือหลักฐานแรกที่บอกเราว่าขนไม่ใช่เอกลักษณ์ของนกแต่มันเกิดขึ้นในไดโนเสาร์ก่อนหน้านั้นนานมากต่อมาในปี 2012 มีการค้นพบยูไทแรนนัสฮัวลิในจีนซึ่งเป็นไทแรนโนซอรัสขนาดใหญ่ตัวแรกที่มีขนปกคลุมด้วยความยาวถึง20เซนติเมตรการค้นพบนี้ทำให้ทฤษฎีเก่าต้องถูกเขียนใหม่ว่าไดโนเสาร์ขนาดใหญ่ก็มีขนเพื่อช่วยรักษาความอบอุ่นในสภาพอากาศหนาวเย็นของยุคครีเทเซียสตอนต้นเมื่อประมาณ125ล้านปีก่อนหมายความว่าขนไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพื่อการบินแต่เป็นเครื่องมือสำคัญในการควบคุมอุณหภูมิตั้งแต่ตัวเล็กจนถึงสัตว์ยักษ์หลายตันในปี 2014 หลักฐานใหม่จากรัสเซียยิ่งทำให้ภาพใหญ่ชัดเจนขึ้นเมื่อพบคูลินดาโดรเมียสไดโนเสาร์กินพืชที่มีทั้งเกล็ดและขนผสมกันอยู่บนร่างกายที่มีอายุประมาณ 169-166 ล้านปีก่อนในยุคจูราสสิกตอนกลางบ่งบอกว่าต้นกำเนิดของขนเก่าแก่ยิ่งกว่าที่คิดอาจเกิดขึ้นในบรรพบุรุษดึกดำบรรพ์ของไดโนเสาร์ทุกกลุ่มไม่ใช่เฉพาะสายพันธุ์ที่วิวัฒนาการไปเป็นนกล่าสุดงานวิจัยจากสถาบัน IVPP ในจีน
เผยร่องรอยคล้ายขนในเทอโรซอร์สิ่งมีชีวิตที่ไม่ได้เป็นไดโนเสาร์โดยตรงแต่มาจากบรรพบุรุษร่วมกันจากยุคไทรแอสซิกและยุคจูราสสิกนี่ชี้ว่าต้นกำเนิดของโครงสร้างคล้ายขนอาจย้อนไปกว่า240ล้านปีก่อนในยุคไทรแอสซิกตอนกลางสรุปวิวัฒนาการของขนไดโนเสาร์โครงสร้างคล้ายขนน่าจะเกิดขึ้นครั้งแรกในบรรพบุรุษร่วมของไดโนเสาร์และนกเมื่อกว่า240ล้านปีก่อนเพื่อการรักษาความอบอุ่นเป็นหลักก่อนจะวิวัฒนาการให้เหมาะกับการบินในช่วงเปลี่ยนผ่านสู่บรรพบุรุษของนกและด้วยเทคโนโลยีอย่างการวิเคราะห์เม็ดสีทำให้นักวิจัยระบุสีบนขนโบราณของสัตว์ดึกดำบรรพ์เหล่านี้ได้เช่น Chinosauropteryx มีขนลายแดงขาว Anchiornis มีขนฟูสีดำเทาและแดงช่วยพรางตัวหรือดึงดูดคู่โลกไดโนเสาร์จึงไม่ใช่แค่เกร็ดแต่เต็มไปด้วยขนและสีสันที่ซับซ้อน 3. มื้อสุดท้ายของ T-Rex วัยเยาว์ในทะเลทรายหินแดงของรัฐอัลเบอร์ตานักวิทยาศาสตร์ได้พบฟอสซิลหายากของกอร์โกซอรัสซึ่งเป็นไดโนเสาร์ในตระกูลไทแรนโนซอรัสวัยรุ่นอายุประมาณ 5-7 ปีสิ่งที่น่าตกใจคือผลจากการทำ CT สแกนเผยให้เห็นมื้อสุดท้ายในช่องท้องของมันนั่นคือขาหลังของซิติเปสไดโนเสาร์ขนาดเล็กคล้ายนกจำนวน 2 ตัวซึ่งอยู่ในสภาพที่ไม่มีหัวและแขนหน้าหลักฐานนี้ชี้ให้เห็นพฤติกรรมการกินแบบเลือกเมนูโดยกอร์โกซอรัสตัวนี้เลือกกินเฉพาะส่วนที่มีเนื้อมากที่สุดของเหยื่อนอกจากนี้ยังสะท้อนถึงการแบ่งสัดส่วนทางนิเวศวิทยาว่าในขณะที่ตัวเต็มวัยจะล่าเหยื่อขนาดใหญ่และใช้กรามบดกระดูกแต่ตัววัยรุ่นจะเน้นล่าเหยื่อขนาดเล็กที่คล่องตัวการไม่ต้องแข่งขันหาอาหารกันเองในแต่ละช่วงวัยทำให้ตระกูลไทแรนโนซอรัสสามารถครองระบบนิเวศในยุคครีเทเชียสได้อย่างเบ็ดเสร็จ 4. การอพยพข้ามทวีปอันยาวไกลไดโนเสาร์มีความสามารถในการเดินทางไกลหลายร้อยถึงหลายพันกิโลเมตรเพื่อแสวงหาแหล่งอาหารและน้ำจากการวิเคราะห์ไอโซโทปออกซิเจนในฟันของคามาราซอรัสพบว่ามันมีการย้ายถิ่นฐานระหว่างรัฐไวโอมิงและรัฐยูทาห์เป็นระยะทางกว่า300กิโลเมตรในช่วงฤดูแล้งหากย้อนไปถึงยุคไทรแอสซิกไดโนเสาร์กินพืชอย่างพลาทิโอซอรัสอาจเดินทางไกลถึง 10,000 กิโลเมตรจากอเมริกาใต้ไปยังกรีนแลนด์ข้ามมหาทวีปแพนเจียซึ่งในขณะนั้นยังเป็นผืนดินเดียวกันนักวิจัยพบว่าการลดลงของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศทำให้อุปสรรคอย่างทะเลทรายที่แห้งแล้งเปลี่ยนเป็นพื้นที่ชื้นเอื้อต่อการแพร่กระจายของไดโนเสาร์ไปทั่วโลกก่อนการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ 5. ความรุ่งเรืองก่อนวันสิ้นโลกงานวิจัยล่าสุดในปี 2025 ที่ตีพิมพ์ในวารสาร Scientific Report ได้หักล้างความเชื่อเดิมที่ว่าไดโนเสาร์กำลังเสื่อมถอยก่อนอุกกาบาตพุ่งชนจากการศึกษาฟอสซิลในแอ่งเซนต์จอห์นรัฐนิวเม็กซิโกพบว่าในช่วง 73-66 ล้านปีก่อนไดโนเสาร์ยังคงมีความหลากหลายทางชีวภาพสูงมากทั้งกลุ่มไทแรนโนซอรัสไดโนเสาร์ปากเป็ดเซราทอปเซียนหรือกลุ่มไดโนเสาร์มีเขาและแองคริโอซอรัสไดโนเสาร์หุ้มเกราะข้อมูลนี้ยืนยันว่าการพุ่งชนของดาวเคราะห์น้อยคือสาเหตุหลักที่ยุติความรุ่งเรืองของพวกมันอย่างกระทันหัน 6. กลศาสตร์การวิ่งที่เรียนแบบนกอีมูนักวิทยาศาสตร์ได้ใช้แบบจำลองคอมพิวเตอร์วิเคราะห์สรีรวิทยาของไดโนเสาร์กลุ่มเทโรพอดเช่นเวโลซิแรปเตอร์และไดโนนิคัสพบว่าพวกมันมีท่าทางการวิ่งคล้ายกับนกอีมูในปัจจุบันโดยใช้การก้าวเท้าทีละข้างและใช้หางยาวช่วยทรงตัวเพื่อประหยัดพลังงานขณะไล่ล่าสำหรับการศึกษาใน T-Rex พบว่าด้วยตัวขนาดที่ใหญ่โตความเร็วสูงสุดของมันจะอยู่ที่ประมาณ 4 กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งใกล้เคียงกับการเดินของมนุษย์โดยถูกจำกัดด้วยความแข็งแรงของกระดูกและกล้ามเนื้อขาอย่างไรก็ตามหางของมันทำหน้าที่ช่วยดูดซับแรงกระแทกทำให้สามารถเคลื่อนที่ไล่ล่าเหยื่อในพื้นที่เปิดได้อย่างมั่นคงและมีประสิทธิภาพ 7. หางอาวุธลับและการต่อสู้ภายในสายพันธุ์ในกลุ่มไดโนเสาร์หุ้มเกราะอย่างซูคูลิวาสเตเตอร์ที่มีลักษณะคล้ายกับรถถังมีชีวิตปลายหางของมันถูกวิวัฒนาการให้เป็นกระบองกระดูกแข็งพร้อมกับหนามแหลมยาวถึง3เมตรจากการศึกษาฟอสซิลพบร่องรอยหนามที่หักและสมานตัวซึ่งบ่งบอกว่าหางนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อป้องกันตัวจากผู้ล่าเท่านั้นแต่ยังใช้ในการต่อสู้กันเองระหว่างสมาชิกในสายพันธุ์เพื่อแย่งชิงอาณาเขตหรือคู่ผสมพันธุ์คล้ายกับพฤติกรรมการใช้เขาของแกะเขาใหญ่ในยุคปัจจุบัน 8. กอนวานักส์บรรพบุรุษยุคบุกเบิก
การค้นพบฟอสซิลกอนวาเน็กซ์ในประเทศบราซิลซึ่งมีอายุกว่า237ล้านปีก่อนได้เปิดเผยต้นกำเนิดของไดโนเสาร์ในยุคแรกเริ่มกอนวาเน็กซ์มีขนาดตัวเล็กยาวเพียง1เมตรและหนักประมาณ 3-6 กิโลกรัมเป็นสัตว์กินพืชเดินสี่ขาที่มีฟันหยักจากผล CT สแกนพบว่ามันมีโพรงในกระดูกที่ช่วยลดน้ำหนักและเพิ่มประสิทธิภาพในการหายใจซึ่งเป็นคุณสมบัติสำคัญที่ส่งต่อมายังไดโนเสาร์รุ่นหลังการค้นพบนี้สนับสนุนทฤษฎีที่ว่าไดโนเสาร์มีจุดกำเนิดในซีกโลกใต้ก่อนจะวิวัฒนาการและแพร่กระจายไปครอบครองโลกอย่างสมบูรณ์ในเวลาต่อมา